สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบนะครับในประเครื่องและวัตถุมงคลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาถึงตอนที่2ของการดูพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับพิมพ์เข่าตรงนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับเที่ยวที่แล้วเนี่ยผมบอกวิธีการดูพิมพ์ทรงรายละเอียดต่างๆคร่าวๆนะครับคร่าวๆแบบที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอย่างเช่นอาจารย์ปิยมประวายนะครับได้เคยบรรยายไว้ในหนังสือนะครับในหนังสือของท่านกับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะครับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์ก็ได้บอกรายละเอียดนะครับรายละเอียดของพิมพ์ทรงนะครับเนื้อหาของพระแล้วก็นะครับประวัติต่างๆนะครับรวมถึงธรรมชาติของพระนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับบอกวิธีพิจารณาตามนะครับตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่และวงการเขาดูกันนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของวิธีดูนะครับเข้าไปอีกนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเบื้องต้นเราดูพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงขนาดพระนะครับสัดส่วนของพระนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมก็ขนาดก็ประมาณนะครับ2 นิ้วนะคร่าวๆนะครับพระเล็กใหญ่นี่แตกต่างกันได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าสัดส่วนสวดทรงต้องเหมือนกันนะครับเบื้องต้นนะครับเรามาดูเลยนะครับในส่วนของพระเกศพระนะครับเห็นไหมในส่วนของนางพญาพิมพ์เข่าตรงเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น2พิมพ์ก็คือมือตกเข่านะครับกับมือไม่ตกเข่านะครับถ้ามือไม่ตกเข่าเนี่ยเกศของพระเขาจะป้อมสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับในส่วนของมือตกเข่าเนี่ยก็จะยาวกว่านะครับพระเกศของพระนี่จะทรงปีกล้วยนะครับทรงปีกล้วยก็มาเพิ่มในส่วนของรายละเอียดนะครับเกศพระเนี่ยจะไม่ต่อกับไหลพระศกเลยนะจะมีช่องเว้นช่องว่างไว้หน่อยหนึ่งนะครับเว้นช่องว่างไว้หน่อยหนึ่งมันก็จะมีรายละเอียดของเส้นไม้ของพิมพ์นะครับให้ดูนะครับแล้วก็ไหลพระศกเนี่ยนะครับเส้นของไหลพระศกเนี่ยของแท้นะครับของแท้จะเป็นเส้นผิวนะครับไม่กลมมนเลยนะครับมีความผิวนะครับมีความอ่อนไหวของเส้นนะครับหน้าผากฝั่งนี้ยุบเล็กน้อยนะครับก็ครอบหน้าใบหน้าของทรงพระเนี่ยจะเป็นทรงผลประตูมนะครับด้านบนจะกว้างกว่าด้านล่างเล็กน้อยนะครับคล้ายๆสี่เหลี่ยมค้างหมูลบมุมนะครับก็นี้มาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเส้นจีวรเนี่ยเส้นนี้ก็เรียกเส้นจีวรกับเส้นสังคตินะครับที่จะต่อกับใบหูแล้วก็เอ็นคอนะครับเอ็นคอนะครับพิมพ์ของนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่าเนี่ยเส้นจีวรเส้นเนี้ยนะครับเขาจะตรงมานะครับตรงมาลากมาตรงๆแล้วก็ลึกหายไปในผนังของซอกรักแร้พระนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์มือไม่ตกเข่าเนี่ยเขาจะโค้งงอนเข้าไปข้างบนนะครับอันนี้เป็นมือตกเข่านะครับในส่วนของเส้นสังคตินะครับก็จะเป็นแผ่นหนานะครับลากพาดลงมาแล้วไปจรดที่ท้องแล้วก็แบนหายไปนะครับปลายเส้นเนี่ยก็จะมีหลุมสะดือนะครับหลุมสะดือแล้วก็เนินนูนน้อยๆตรงส่วนนี้ข้างๆกันติดกันนะครับชัดๆนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดที่เพิ่มมากกว่าเทียบก่อน EP 1นะครับในส่วนของใบหูนะครับใบหูที่ต่อกับเส้นสังคติตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยถ้าดูมุมนี้จะชัดนะครับถ้าดูเพลินๆจะเหมือนต่อกันนะครับทั้งเส้นคอนะครับเอ็นคอแล้วก็ใบหูถ้าดูเพลินๆเหมือนต่อกันแต่จริงๆแล้วนะครับจะมีร่องเล็กๆนะครับแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เส้นที่เชื่อมสนิทนะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆใช่ไหมเพราะว่าเส้นสังคติเขาจะหนานะครับหนาแล้วก็มาต่อคล้ายๆกับต่อครึ่งหนึ่งนะครับต่อกับใบหูปลายใบหูครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะทีนี้ในส่วนของคอพระนะครับที่คอพระนะครับใช้ศัพท์ง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็จะมีเส้นคล้ายๆเคราอยู่ 2-3 เส้นเห็นไหมฮะนี่เป็นเส้นผิวๆนะครับผิวค่อนข้างที่จะคมนะครับละเอียดคมชัดเห็นไหมฮะละเอียดคมชัดนะฮะของ
เก๊ทำไม่ได้ครับของเก๊ทำไม่ได้ของเก๊จะเป็นเส้นหนาๆไม่ใช่เส้นจากรายละเอียดของบล็อกนะครับเนี่ยของแท้เขาจะคมนะครับแล้วก็ใบหูข้างนี้นะครับใบหูมองเผินๆจะเหมือนตรงนะครับแต่ว่าเขาจะโค้งน้อยๆโค้งน้อยๆลากมานะครับปลายแตกเป็นหางแสงแซวแบบนี้นะครับเส้นคอก็มีสองฝั่งนะครับต่อมาในส่วนของอกพระนะครับอกพระเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์เข่าตรงเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่านี่นะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่าอกเขาจะเป็นร่องลึกๆร่องลึกๆใช้สึกอย่างไรนะครับพระใช้สึกอย่างไรร่องนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเส้นจีวรกับเส้นสังกติเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นผนังลึกลงไปนะครับแต่ว่ามาดูรายละเอียดนะครับมาดูรายละเอียดที่มากกว่าร่องลึกๆนะครับนี่นะสังเกตดีๆนะครับจะเห็นเนื้อนูนสองตุ่มนะครับอยู่ในร่องนะครับแล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับของบล็อกนะครับเส้นเสี้ยนของบล็อกเล็กๆดูดีๆนะครับมีทุกองค์นะครับมีทุกองค์ผมสังเกตเห็นในหนังสือพิจารณาพระแท้เนี่ยไม่ได้พูดถึงจุดนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองดีๆแล้วจะมาเห็นนะครับพระแท้จะมีของเกมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับร่องตรงนี้บางทียังทำไม่เหมือนเลยนะครับอันนี้คือพิจารณาพระที่แบบให้ละเอียดขึ้นไปจะเห็นเป็นเนื้อนูนๆนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีนะครับเป็นแอ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีหลุมขึ้นมานะครับนี่ดูแบบนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของเส้นขีดตรงเล็กๆของปลายเท้าขวาเห็นไหมฮะเส้นขีดเล็กเล็กมากเล็กขนาดเล็กกว่าปลายเข็มอีกนะครับอันนี้เทียบขนาดของนี่อันนี้คือไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันปลายไม้จิ้มฟันนะครับเส้นนี้เล็กมากเล็กกว่าปลายเข็มอีกนะครับลักษณะของเส้นนะครับเห็นไหมพระแท้ต้องมีนะครับพระแท้ต้องมีนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆนูนๆนะครับแล้วทีนี้ลองมองรายละเอียดดีๆครับอันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของพิมพ์พระพิมพ์นี้นะครับมันดูแสงแบบนี้นะครับเราเห็นนะครับแต่พอเปลี่ยนมุมแสงไปปุ๊บจะเห็นเส้นนูนเส้นหนึ่งนะครับที่ลากจากฝ่าเท้าฝ่าพระบาทนะครับลากผ่านลงไปจรดผนังพระเห็นไหมฮะแต่พอเปลี่ยนมุมแสงนะครับดูนะครับก็จะเห็นเส้นชายจีวรนะครับปิ้งจากศอกนะครับแล้วก็ยาวลงมาเห็นไหมฮะยาวลงมาอยู่ใต้เส้นนูนตรงปลายเท้าอีกทีเลยเป็นลักษณะกากบาทแต่ถ้ามองตรงๆอย่างเงี้ยนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องใช้แสงช่วยครับนะฮะเป็นความอัศจรรย์ของพิมพ์พระนะถ้าสังเกตดีๆนะครับเส้นเล็กนี้ก็ยังปรากฏอยู่เส้นเล็กที่ปลายเท้าก็ยังเห็นอยู่นะต่อมาเนินน้อยๆตรงนี้นะครับเนินตรงนี้นะครับของเก๊เนี่ยเขาจะทำเป็นนูนขึ้นมาเลยเป็นแผ่นเนื้อขึ้นมาเลยซึ่งผิดปกตินะครับของแท้เขาจะนูนน้อยๆนะฮะพอเห็นได้สังเกตได้ยังไงจากเส้นนี้จากแข้งขวาเนี่ยนะครับแข้งขวาเนี่ยเขาจะตรงเป็นลักษณะระนาบเห็นไหมแข้งขวาเนี่ยตรงทีนี้เนื้อตรงนี้เขาจะชิดแข้งขวาเลยทำให้พื้นที่ตรงนี้น้อยก็เท่ากับนูนกว่าอีกฝั่งหนึ่งเห็นได้ชัดนะครับลองดูดีๆเห็นไหมเป็นเนื้อนูนเนินขึ้นมาเห็นไหมเป็นเนินขึ้นมาตรงนี้นะครับพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านะครับแขนเนี่ยเขาจะทอดลงมาแต่มีลักษณะแอลเข่าน้อยๆแอนเข่านิดๆนะครับนิดๆพอสังเกตเห็นได้ต้องมองดีๆนะครับจะเห็นว่าแอนเข่านิดๆนะครับนี่จะเห็นชัดกว่าแต่ถ้าเป็นมือไม่ตกเข่าเนี่ยเขาจะทิ้งทอดตรงลงมาเลยนะครับแล้วก็หักข้อศอกลงมานะครับเป็นท่อนแขนนะครับนะครับก็หักขึ้นไปปลายมือโค้งนะครับปลายมือโค้งอันนี้โค้งขึ้นมาจะสังเกตเห็นว่าตรงส่วนเนี้ยเห็นไหมจะปกติแล้วถ้าเกิดผิดติดมือติดชัดเนี่ยนะครับเขาจะยาวมาถึงตรงนี้เลยถึงข้างเอวนี่เลยนะครับแต่ตรงนี้ปลายตรงนี้บีไปนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ยาวขึ้นมาเห็นได้นะครับ
คือติดแม่พิมพ์ไปการกดพิมพ์นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติพระอยู่แล้วนะครับนี่คือรายละเอียดชัดๆนะครับในส่วนของพระนางพญาพิโลกพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านี่ลักษณะมือนี่ครับเห็นไหมครับรายละเอียดเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับฝั่งนี้นะครับแขนเอาแขนก่อนแล้วกันแขนขวานะครับแขนขวาเขาจะทิ้งไปตรงๆเลยยาวนะครับยาวมากนะครับเนี่ยพาดตรงยาวมานะครับมาถึงเข่าขวานะครับแต่ว่าถ้าดูดีๆนะครับดูดีๆอันนี้อยู่ในหนังสือของอาจารย์เตรียมประวายนะครับท่านบอกว่ามือแขนขวาพระเนี่ยนะครับเขาจะทิ้งลักษณะกลางออกน้อยๆนะครับแต่พอมาช่วงเนี้ยเห็นไหมฮะช่วงข้อศอกจนถึงปลายมือเนี่ยเขาจะเข้ามานิดนึงเข้ามานิดนึงวาดทิ้งไปแล้วก็หักเข้ามานิดนึงแล้วก็มือจับที่เข่านะฮะวางประมาณนี้เห็นไหมสังเกตดีๆความอ่อนไหวของแขนขวาเห็นไหมฮะทิ้งตรงมาก็หักเข้านิดเดียวแทบจะไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดตรงฝั่งนี้นะครับมีเนื้อนะครับมีเนื้อเกินนิดหนึ่งนะครับนะฮะรายละเอียดตามซอกพวกนี้เป็นรอยคูดต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับผิวพระเนี่ยครับสังเกตเห็นไหมนวลดินนะครับนวลดินพระเนี่ยผิวเขาเรียกว่าผิวของพระนะครับผิวของพระเนี่ยจะมีในพระกุนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ถูกสัมผัสนะครับส่วนตัวเนื้อที่เปิดเนี่ยเขาเรียกเนื้อพระเนี่ยเนื้อพระนะส่วนที่ถูกสัมผัสก็จะเห็นเนื้อพระแต่ว่าผิวพระเนี่ยยังอยู่นะตามซอกผิวของจริงเป็นแบบนี้นะครับ มีร่องรอยของเม็ดแร่หลุดนะครับนี่ธรรมชาตินะครับแร่รอยก็ยังอยู่นะครับสัมผัสส่วนบนนะครับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนสูงนะครับถูกจับบ่อยเนื้อก็จะเข้มขึ้นมานะครับส่วนธรรมชาติด้านข้างเนี่ยการตัดตอกเห็นไหมฮะตัดฟืบไปนะครับหมุนตัดฟืบไปนะครับตัดฟืบไปครับพวกรอยคูดพวกนี้มันเกิดจากเม็ดแร่ในเนื้อพระเนี่ยนะครับโดนแรงกดของปลายตอกนะครับแรงกดของปลายตอกในขนาดตัดก็ทำให้ลากไปนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เนี่ยเกิดจากขนาดของเม็ดแร่นะครับเกิดจากขนาดเล็กใหญ่ของเม็ดแร่อย่างเงี้ยเม็ดใหญ่หน่อยใช่ไหมตัดแล้วก็จะคาอยู่นะบางรุ่นก็หลุดไปนะฮะเป็นรอยธรรมชาติพอตัดเสร็จแล้วก็เข้าไฟเผานะครับแล้วก็บรรจุกรุไว้เราก็จะเห็นในส่วนของคราบกรุนะฮะคราบดินกรุเห็นไหมฮะคราบดินกรุบางส่วนก็จะปรากฏเป็นลาลักเนี่ยลาลักที่มักจะขึ้นกับส่วนของพระกุเนื้อดินนะครับลาดำนะครับปกติลาดำสมัยก่อนเขาเรียกลาดำเห็นไหมฮะลาดำต้องมีให้เห็นนะครับมาดูหูพระนะครับปลายข้างนี้ก็จะแตกเป็นหางแซงแซวนะครับแตกเป็นหางแซงแซวนี่พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับเป็นพระสวยๆแท้ๆอย่างเงี้ยเราจะเห็นรายละเอียดนะครับตำหนิของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนนะครับชัดเจนมากนะครับเนี่ยเนื้อพระธรรมชาติดูธรรมชาติการตัดพระพอเราวางพระเนี่ยวางนะครับกดแม่พิมพ์เสร็จมาวางหงายปุ๊บเนี่ยเฉือนลงไปก็ไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ดึงเนื้อพระออกใช่ไหมร่องรอยมาทำให้เรารู้ว่าก็จะมีเนื้อส่วนที่ติดกับฐานที่วางรองเนี่ยตัดออกไปไม่หมดนะพอหยิบพระขึ้นมาก็จะพับร่องรอยธรรมชาติรอยพับของเนื้อนะครับพระด้านล่างเนี่ยบางทีก็นะครับมีอย่างนี้อยู่อันนี้คือร่องรอยธรรมชาติมีแง่สันมีคิ้วนะครับมีคิ้วมีเหลี่ยมนะครับเป็นธรรมชาติแล้วเราดูในส่วนของแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์พระที่ตัดขอบกว้างเราจะเห็นขอบสุดของแม่พิมพ์พระเนี่ยนะฮะเป็นร่องรอยอยู่มีทุกองค์ถ้าพระตัดขอบกว้างทางด้านซ้ายพระเนี่ยนะฮะจะเห็นขอบนี้เป็นธรรมชาติต้องมีทุกองค์ผมมีอีกองค์หนึ่งนะครับเรามาดูว่าจริงไหมนะครับพระพิมพ์เดียวกันนะครับดูยังไงดูนะฮะนี่จะเห็น
จะเห็นขอบแม่พิมพ์นะครับขอบแม่พิมพ์พระนี่นะชัดเจนเหมือนกันนะครับเหมือนกันสูงขึ้นมานะตัดขอบขวาเหมือนกันนะครับองค์นี้เนื้อจัดมากอันนี้องค์นี้เป็นพระที่เขาเรียกว่าพระกุเหนือนะครับพระกุเหนือคือพระที่เป็นกุน้ำกุน้ำมีความชื้นสูงนะครับทำให้ผิวพระเนี่ยนะครับผิวพระเนี่ยหลุดไปเยอะจะเห็นเม็ดแร่ลอยโอ้โหเต็มหมดนะครับจะมีผิวอยู่บางส่วนนะครับที่หลงเหลืออยู่รอยตัดนะครับนี่เม็ดแร่เบลอเลยนะครับผิวพระนี่ก็เรียกพระกุเหนือค่านิยมปัจจุบันก็สูงพอกันนะครับอยู่ที่สภาพพระเป็นหลักทีนี้มาดูว่ามันพิมพ์เดียวกันได้ยังไงมันดูพิมพ์เดียวกันได้ไงดูนะครับทำตรงนี้ได้ไหมฮะนี่ที่ผมบอกไว้เส้นเล็กๆตรงนี้เส้นเล็กๆตรงนี้อยู่เป็นเส้นนูนอยู่ที่คออยู่ใต้อยู่ต่ำกว่าเส้นเสี้ยนที่เป็นคล้ายๆคราวพระเส้นนี้นะครับดูให้ดีนะครับเส้นนี้นะครับจะเอียงน้อยๆนะเอียงน้อยๆไม่ใช่ตรงดิ่งมาเอียงขวาเอียงไปทางซ้ายพระน้อยๆเป็นสูตรในส่วนของซอกลึกเลยสัมผัสเส้นนี้นะฮะทิ้งมาเอียงไปทางซ้ายพระน้อยๆไหมให้เรารู้ว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะเป็นแม่พิมพ์เดียวกันวันนี้เส้นเล็กมากนะเทียบกับไม้จิ้มฟันเนี่ยโอ้โหไม่สามารถที่จะทำได้นะครับไม่สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ขอบแม่พิมพ์นะครับพวกนี้เป็นร่องรอยธรรมชาติของพระนะครับนี่เป็นพระที่สวยครับเป็นพระที่สวยนะครับมาดูด้านหลังเห็นไหมจะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับปรากฏรอยนิ้วมือเป็นคลื่นน้อยๆนะครับคลื่นน้อยๆแล้วก็เนื้อพระที่เหี่ยวย่นนะครับเหี่ยวย่นจากอายุของการหดตัวของดินนะครับของดินนะครับรวมไปถึงทำให้ร่องรอยลายนิ้วมือพวกนี้นะครับอยากเป็นคลื่นเพราะว่าพระเนื้อย่นอันนี้เป็นประกอบที่เป็นไปด้วยกันนะครับเป็นธรรมชาติพระไปด้วยกันแล้วก็แร่ที่หลุดนะครับแร่ที่หลุดผิวพระเนี่ยออกไปนะครับจะทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อที่เราเห็นได้ชัดเจนถ้าหลุดเก่าก็จะมีพวกคราบกุคราบดินอยู่นะครับแต่ถ้าหลุดใหม่ก็จะเป็นเนื้อใหม่ๆนะถ้าเป็นหลุดใหม่นะครับประมาณนี้เนี่ยตอนแรกตรงนี้จะมีเม็ดแร่ครับเรารู้ว่าเป็นแร่กรวดมูลหนูเป็นสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลเลือดหมูนะครับเรียกกรวดมูลหนูพอลากคูดมาฝั่งคาอยู่เนี่ยอันนี้เป็นรอยเก่าที่มีคราบดินคราบกรุอยู่เนี่ยพอหลุดทีหลังปุ๊บก็จะเป็นเนื้อข้างในใหม่กว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแตกต่างกันทำให้รู้ว่าเพิ่งหลุดไปไม่นานตรงนี้เป็นธรรมชาติพระที่ควรศึกษาไว้นะครับพวกวานแร่ดอกมะขามนะครับที่มีปะปลายสำหรับจุดที่ยิ่งสัมผัสใช้เนี่ยฮะจะเห็นชัดเจนนะครับส่วนผิวพระก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับพระอันนี้เป็นสวยพระอันนี้เป็นพระที่สวยนะครับแล้วที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับที่เขาเรียกว่ารอยแกะแก้วหรือรอยว่านหลุดที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับสมัยก่อนเขาเรียกว่าพระกุเนี่ยนะพระกุเนื้อดินเนี่ยนะให้หาโลงผีให้เจอนะถ้ามีคือแท้ทันทีมีคือเก่าแสดงความเก่านี่สังเกตดีๆนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปร่างเหมือนเกล็ดชูรสเกล็ดผงชูรสเหลี่ยมๆนะเป็นเหลี่ยมพื้นเรียบๆแบนๆนะครับหลุดออกไปนะหลุดออกไปเข้ากล้องเราจะเห็นเป็นร่องเป็นเหลี่ยมเลยนะครับพวกนี้เล็กมากเนี่ยเล็กกว่าปลายเข็มเล็กกว่าปลายไม้จิ้มฟันหลายเท่านะครับไม่สามารถที่จะขูดได้ถ้าขูดเราก็จะเห็นร่องรอยแต่นี้พื้นเขาเรียบพื้นข้างล่างเนี่ยเขาเรียบนะครับเป็นความเก่าธรรมชาติครับพวกนี้ร่องรอยที่หลุดไปนี่กำลังจะหลุดก็มีเห็นไหมฮะพวกนี้เรียกลงผีมีในพระเนื้อกุอย่างเช่นพระกุบ้านกลางนี่จะมีเยอะกว่านะครับพระกุบ้านกลางหรือว่าพระโคนสมออยุธยานี่อย่างนี้เก่านะพระชำรุดแต่ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะลักทองเก่าถามว่ามีไหมนี่ครับเรียกว่าลงผีแร่หลุดนะรอยเหลือว่าแก้วแล้วจะเรียกเป็นลักษณะแบบนี้ครับของแท้เลยหยิบมาแบบนี้แท้แน่นอนเก่าแน่นอนของเก๊ไม่มีบอกเลยของเก๊แบบนี้ไม่มีนะครับเนี่ยเป็นความเก่านะครับ
ความเก่าของแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่ยุ่ยจนเป็นผงขาวขุ่นนะครับแล้วก็ร่อนออกไปนะครับเขาเรียกว่าแกลบแก้วคนโบราณเรียกแกลบแก้วนะครับจะมีอยู่ในพระนะครับจากเป็นเม็ดแร่หลุดแล้วยังมีพวกรอยแกลบแก้วนะครับผิวพระนะครับแค่ดูง่ายเก๊ไม่เป็นอยู่แล้วครับพระแบบนี้ใครบอกว่าเก๊นะหาแบบนี้มาให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยร่องรอยแบบนี้แร่รอยต่างๆเนี่ยแร่รอยแร่ที่ลอยขึ้นมาเนี้ยนะเกิดจากอะไรครับแร่รอยพวกนี้เกิดมาจากการที่ผสมเนื้อพระเสร็จแล้วเขาจะมีเม็ดแร่ต่างๆพออัดเป็นเนื้อพระปุ๊บนะครับนำไปเข้าไฟเผาเสร็จปุ๊บการเวลาครับตอนเผาใหม่ๆเนี่ยยังไม่เห็นนะครับแต่พอผ่านการเวลาไปแล้วเนี่ยเนื้อดินเนี่ยเขาหดตัวความชื้นออกมาแล้วดินก็หดตัวพอหดตัวไปปุ๊บพวกนี้ที่อยู่ตามใกล้ๆผิวพระเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาเด่นขึ้นไปเนื่องจากเนื้อข้างๆรอบๆเนี่ยเขายุบตัวลงไปนะบางทีก็ยุบเป็นแนวเหี่ยวนะครับเป็นคลื่นอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการพิจารณาพระแท้นะครับทางพิมพ์ทรงรายละเอียดตำหนิต่างๆตามซอกนะครับรายละเอียดพวกนี้เนี่ยในอกในร่องหลุมต่างๆพวกนี้ที่ไม่ได้ถูกสัมผัสเพราะว่าอยู่ต่ำกว่าเป็นส่วนที่อยู่ต่ำกว่านะครับต่ำกว่าพื้นข้างนอกนะครับทำให้อยู่ร่วมกับผิวพระนะครับแล้วรายละเอียดต่างๆตำหนิพวกนี้นะครับขีดเส้นตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะควรจะมีในพระที่สวยๆนะครับแต่จะเป็นพระในสภาพที่จะเขาเรียกอะไรพระศึกพระใช้นะครับก็จะหาดูยากหน่อยหาพิจารณายากหน่อยก็จะเป็นรายละเอียดที่ใหญ่ๆอย่างเช่นธรรมชาติใช้พิจารณาธรรมชาติของพระเป็นหลักนะครับผิวพระบางส่วนก็ยังเหลือให้เห็นบ้างตามซอกนะครับตามซอกนะครับอย่างนี้ให้ดูนะครับเส้นสายต่างๆนะครับผิวพระนะครับแร่รอยนะครับแร่รอยเต็มเลยรอยตัดนะรอยตัดนะครับก็ยังมีผิวนะครับข้างบนนี้จะเป็นถูกสัมผัสนี่โดนจับมือนี่ขึ้นเงาขึ้นมันเขาเรียกว่าความหนึบแกร่งนะครับพระนางพญาจะออกเป็นแนวหนึบแกร่งซะมากกว่าหนึบนุ่มนะครับเป็นหนึบแกร่งธรรมชาติในมือตกเข่าไหมเขาจะตัดบางองค์ส่วนมากจะตัดเลยมานะครับถ้าตัดนั่นก็จะตัดเลยมานะครับพวกพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยพวกนี้จะเป็นขอบแม่พิมพ์ความลึกของแม่พิมพ์อยู่แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับรูปทรงจะเหมือนกันใช่ไหมขอบแม่พิมพ์เห็นไหมความสูงของขอบแม่พิมพ์เห็นไหมเหมือนกันนะครับเป็นพระที่เก๊ไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติพวกนี้สร้างขึ้นมาพวกคราบดินคราบกุตามซอกพวกนี้ธรรมชาติของเกมจะไม่มีครับพระที่แกะเก่าแกะหมายความว่าพระที่แกะตามรายละเอียดตำหนิพวกนี้แหละแกะให้ลงลึกๆหรือว่าแกะให้มีเส้นนู้นเส้นนี้เนี่ยมันจะขาดรายละเอียดที่เป็นเนี่ยคราบดินพระแกะก็จะทำร่องรอยตอกตัดให้เหมือนไม่ได้นะครับอันนี้เป็นรอยธรรมชาติเนี่ยรอยครูดของเม็ดแร่นะครับรวมถึงผิวนะครับผิวนวลดินเนี่ยผิวนวลดินนะครับพวกนี้ทำไม่ได้แล้วก็ลาดำนะครับลาดำทำได้ก็แค่ใช้หมึกดำมาผสมพวกเขาเรียกถ่านสมัยก่อนถ่านดำๆถ่านผงถ่านนะครับถ่านกบที่อยู่ในถ่านไฟฉายนะมาผสมให้มีแบบนูนขึ้นมาแต่มันคนละอย่างกันถ้าดูเป็นก็ดูง่ายนะครับพวกร่องรอยพวกนี้นะครับมันทำไม่ได้นะครับแล้วก็เนี่ยลักษณะการวิ่งชนของแข้งกับมือเนี่ยชนพอดีนะครับไม่เลยมาหรือว่าไม่ห่างไปแบบพอดีติดพอดีนะครับเส้นสายพระแท้หายากหาดูยากนะครับดูจากรูปไม่สามารถที่จะเห็นรายละเอียดแบบนี้ได้ผมบอกเลยไม่สามารถที่จะเห็นรายละเอียดแบบนี้ได้นะครับเส้นตรงนี้เห็นได้แต่ก็ไม่รู้ว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงรูปร่างลักษณะของเส้นต่างๆเป็นยังไงนะจะขอยืมใครดูก็เป็นพระที่มีราคาหาดูยากนะครับหาดูของจริงได้ยากวันนี้เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยโอ้โหรอยสัมผัสเนี่ยแค่โดนมือจับนิดเดียวก็ขึ้นนะขึ้นมันนะขึ้นผิวเพราะมาเกิดจากว่านนะครับเกิดจากว่าน
ว่านต่างๆที่อยู่ในผสมในเนื้อหาพระนะครับก็วันนี้ก็ได้รายละเอียดไปเยอะนะครับรายละเอียดไปเยอะถ้าดูตามนี้ได้นะรับประกันว่าจะได้พระแท้แน่ๆนะครับเพราะว่าของเกมันไม่มีแบบนี้นะครับรายละเอียดพระนะครับก็ผิดพลาดหรือว่าตรงไหนพูดไม่ถูกต้องอะไรก็แนะนำได้นะครับแต่ว่าพระแบบนี้นะครับพระแบบนี้นะครับหาดูนะครับหาดูเผื่ออาจจะเจอก็ได้พระแบบนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับอย่าคิดว่ามีแต่อยู่ในมือเซียนอย่างเดียวนะครับอยู่ในบ้านของเฒ่าแก่ลงสีนะครับเฒ่าแก่ลงสีสมัยก่อนนะครับยุคประมาณปี 2500 นะครับเขามีนะครับเขามีแต่เขาไม่บอกใครนะครับเขาไม่บอกใครเขาเก็บไว้ดีๆนะครับบางทีเขาไปเป็นในหน้าค้าข้าวเป็นแลกข้าวมานะครับล่องเรือไปนะครับได้พระมันเขาก็เก็บคนนี้คนมีตังค์เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับเขามีพระแบบนี้อยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีหาดูดีๆเราสามารถที่จะได้พระดีๆพระแท้นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปเดินตามเขาเรียกอะไรตลาดพระตลาดนั้นนะรับรองได้ไม่มีเจอแบบนี้นะครับไม่มีแน่นอนรายละเอียดที่ชัดเจนผิวพรรณนะครับเนื้อหานะครับครบถ้วนนะครับตามที่ผู้ชำนาญพระหรือว่าเซียนพระเขาเล่นกันนะครับรับรองได้นะครับนางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับแบบนี้นะครับหายากนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวคราวต่อไปจะมาเสริมในส่วนของนะครับพระล่วงหลังรางปืนนะครับล่องปืนนะครับถึงรายละเอียดที่เพิ่มเติมจาก EP 1 นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ